ถ้าไม่ใช่ดาวอังคารโลกใบถัดไปของเราจะเป็นดาวดวงไหนได้อีกบ้างในคลิปที่แล้วเราก็ได้พูดถึงการแปลงสภาพดาวอังคารให้คล้ายโลกกันไปแล้วนะคะโดยเป้าหมายของเราคือเพื่อทำให้ดาวอังคารเป็นบ้านหลังที่2ของมนุษย์พร้อมทั้งอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่มนุษย์จะต้องเจอและใน EP นี้เราจะพูดถึงดาวดวงอื่นๆว่าถ้าไม่ใช่ดาวอังคารโลกใบถัดไปของเราจะเป็นดาวดวงไหนได้อีกบ้างกว่า 4,500 ล้านปีที่แล้วที่โลกของเราถือกำเนิดขึ้นมาภายในระบบสุริยะแห่งนี้ที่ปัจจุบันกลายเป็นดาวเคราะห์สีฟ้าสุดพิเศษแห่งเดียวในระบบสุริยะที่มีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมากมายหลากหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์สัตว์ป่าไปจนถึงจุลชีพต่างๆที่อาศัยอยู่ร่วมกันเป็นระบบนิเวศและแน่นอนว่าภายในดาวเคราะห์แห่งนี้เป็นสถานที่แห่งเดียวที่เรารู้ว่ามีสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาที่สุดอาศัยอยู่นั่นก็คือมนุษย์นั่นเองมนุษย์โลกถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่ 2.4 ล้านปีที่แล้วและใช้เวลาเพียงไม่ถึงล้านปีมนุษย์ก็กลายเป็นเผ่าพันธุ์เดียวในโลกที่อยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารเกิดความหลากหลายทางอารยธรรมและเกิดการพัฒนานวัตกรรมต่างๆเพื่อให้มนุษย์ดำรงชีวิตอยู่บนโลกได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นหรืออาจเรียกได้ว่ามนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์เดียวในโลกใบนี้ที่พยายามจะเอาชนะธรรมชาติแม้ว่าธรรมชาติจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาซึ่งโดยปกติแล้วสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศจะค่อยๆปรับตัวตามสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปทีละเล็กละน้อยโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่ทั้งนี้ในช่วงประมาณ50 ปีที่ผ่านมานี้โลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นผลพวงมาจากการพัฒนาเทคโนโลยีของมนุษย์ที่แม้จะก้าวกระโดดแต่ก็ส่งผลเสียต่อโลกของเราโดยตรงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นคือปัญหาภาวะโลกร้อนที่ยิ่งนับวันก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นนำไปสู่แนวคิดต่างๆในการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมของโลกเพื่อให้มนุษย์ยังคงอาศัยอยู่บนโลกต่อไปได้รวมไปถึงแนวคิดสุดโต่งนั่นคือการย้ายดาวไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นซึ่งดาวอังคารเป็นดาวที่ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ให้ความสนใจมากที่สุดเนื่องจากมีคุณสมบัติต่างๆที่คล้ายกับโลกและมีทรัพยากรธรรมชาติที่มนุษย์อาจสามารถใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตได้ในช่วง10 ปีมานี้จึงมีการพยายามส่งยานไปสำรวจดาวอังคารอย่างไม่ขาดสายซึ่ง NASA ตั้งเป้าว่าจะส่งมนุษย์คนแรกไปเหยียบดาวอังคารให้ได้ภายในปี 2033 นับได้ว่าเป็นหมุดหมายการสำรวจอวกาศที่น่าติดตามอีกโครงการหนึ่งที่อาจนำไปสู่การตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารได้ในอนาคตและในศตวรรษหลังจากนี้การท่องเที่ยวระหว่างโลกและดาวอังคารก็อาจไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อีกต่อไปเราอาจจะได้เห็นมหาเศรษฐีของโลกบางคนมีบ้านพักตากอากาศที่ดาวอังคารก็เป็นได้แต่ถึงแม้เราจะย้ายจากโลกไปยังดาวอังคารได้สำเร็จนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเผ่าพันธุ์ของมนุษย์จะสามารถดำรงอยู่ได้ตลอดไปหากมองไปยังระยะยาวในอีก 5,000 ล้านปีข้างหน้าดวงอาทิตย์ของเราจะเข้าสู่วัยชราไฮโดรเจนที่เคยเป็นเชื้อเพลิงหลักของดวงอาทิตย์จะหมดลงพื้นผิวของดาวจะขยายตัวออกไปไกลหลายล้านกิโลเมตรเรียกดวงอาทิตย์ในระยะดังกล่าวว่าดาวยักษ์แดงซึ่งนักดาราศาสตร์คาดการณ์ว่าพื้นผิวของดวงอาทิตย์จะขยายออกไปไกลอย่างน้อยถึงวงโคจรดาวศุกร์และอาจขยายไปได้ไกลถึงวงโคจรดาวอังคารนั่นหมายความว่าแม้เราจะย้ายไปยังดาวอังคารได้สำเร็จสุดท้ายแล้วเมื่อดวงอาทิตย์ใกล้จะสิ้นอายุขัยดาวอังคารก็อาจถูกกลืนกินเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของดวงอาทิตย์ได้อยู่ดีหนทางรอดเดียวของมนุษย์ก็คงหนีไม่พ้นการย้ายถิ่นฐานไปยังดาวที่อยู่ไกลออกไปอีกวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับดาวดวงอื่นๆที่มีโอกาสจะเป็นบ้านหลังใหม่ของมนุษย์กันค่ะเริ่มกันที่ดาวที่อยู่ภายในระบบสุริยะของเราหากพูดถึงเบาะแสในอวกาศที่นักดาราศาสตร์ใช้ค้นหาสิ่งมีชีวิตก็คงหนีไม่พ้นโมเลกุลที่เป็นต้นกำเนิดแห่งชีวิตนั่นคือโมเลกุลน้ำหรือ H2O
เนื่องจากสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกของเราล้วนแล้วแต่มีน้ำเป็นองค์ประกอบที่สำคัญทั้งสิ้นซึ่งหากดาวเคราะห์ดวงไหนที่มีน้ำก็อาจมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้แม้จะเป็นเพียงแค่สิ่งมีชีวิตในระดับจุลชีพแต่จุลชีพเหล่านี้เองก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้โลกของเราวิวัฒนาการมาจนถึงปัจจุบันนี้และหนึ่งในดาวที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบมากที่สุดในระบบสุริยะก็คือเหล่าดวงจันทร์บริวารขนาดใหญ่ของดาวพฤหัสบดีได้แก่ไอโอยูโรปาคาลิสโตและแกนิมีดอย่างไรก็ดีแม้ดวงจันทร์ขนาดใหญ่ทั้ง4ดวงนี้จะมีน้ำเป็นองค์ประกอบจำนวนมากแต่ก็ได้รับรังสีที่มาจากสนามแม่เหล็กอันรุนแรงของดาวพฤหัสบดีดังนั้นจึงเหลือเพียงคาลิสโตเพียงดวงเดียวเท่านั้นที่มีความเป็นไปได้ดวงจันทร์คาลิสโตเป็นดวงจันทร์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของดาวพฤหัสบดีรองลงมาจากแกนิมีดค้นพบครั้งแรกโดยกาลิเลโอกาลิเลอีในปี 1610 มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 4,820 กิโลเมตรใกล้เคียงกับดาวพุธพื้นผิวปกคลุมไปด้วยหลุมอุกกาบาตทั่วทั้งดาวในอดีตนักดาราศาสตร์เคยคิดว่าคาลิสโตเป็นเพียงดาวก้อนหินและน้ำแข็งในอวกาศธรรมดาไม่มีชีวิตชีวาและไม่ได้มีความน่าสนใจอะไรต่อมาในช่วงปี 1990 ยานอวกาศกาลิเลโอของนาซาค้นพบหลักฐานว่าใต้พื้นผิวคาลิสโตอาจมีมหาสมุทรซุกซ่อนอยู่นักดาราศาสตร์จึงมีมุมมองใหม่ต่อก้อนน้ำแข็งยักษ์นี้ว่ามีความเป็นไปได้ที่คาลิสโตจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ใต้พื้นผิวดาวและเนื่องจากคาลิสโตโคจรอยู่ห่างจากดาวพฤหัสบดีค่อนข้างมากทำให้ได้รับรังสีที่อันตรายจากดาวพฤหัสบดีน้อยมากรวมถึงอยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์มากถึง778ล้านกิโลเมตรจึงได้รับรังสีที่อันตรายจากดวงอาทิตย์น้อยกว่าโลกของเรา6เท่าดังนั้นคาลิสโตจึงเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้ในการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในกรณีที่ดวงอาทิตย์ใกล้จะสิ้นอายุขัยการที่จะทำให้คาลิสโตสามารถกลายเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ได้ก็จำเป็นจะต้องแปลงสภาพของคาลิสโตให้เหมาะแก่การอยู่อาศัยอันดับแรกที่จะต้องทำคือการทำให้เปลือกน้ำแข็งชั้นบนของคาลิสโตละลายเช่นใช้แผงสะท้อนแสงขนาดใหญ่ในการรวมแสงจากดวงอาทิตย์หรือใช้ระเบิดนิวเคลียร์จากนั้นรังสีบางส่วนจากดาวพฤหัสบดีจะทำให้โมเลกุลไอน้ำแยกออกเป็นแก๊สไฮโดรเจนและออกซิเจนไฮโดรเจนซึ่งเป็นแก๊สมวลเบาจะลอยขึ้นสู่บรรยากาศชั้นบนและถูกลมสุริยะปัดเป่าออกไปขณะที่แก๊สออกซิเจนที่มีมวลมากกว่าจะยังคงหลงเหลืออยู่ใกล้กับพื้นผิวดาวชั้นบรรยากาศของคาลิสโตมีแอมโมเนียเป็นองค์ประกอบหากใช้แบคทีเรียที่กินแอมโมเนียเป็นอาหารมันจะสามารถเปลี่ยนแบคทีเรียให้กลายเป็นแก๊สไนโตรเจนได้ซึ่งเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบหลักของแก๊สที่มนุษย์ใช้หายใจอย่างไรก็ดีคาลิสโตไม่มีสนามแม่เหล็กในตัวเองแก๊สในชั้นบรรยากาศจะค่อยๆถูกรังสีจากดวงอาทิตย์ปัดเป่าออกไปเรื่อยๆและแน่นอนว่าหลังจากที่ละลายชั้นน้ำแข็งแล้วคาลิสโตก็จะปกคลุมไปด้วยมหาสมุทรที่ลึกกว่า100กิโลเมตรทั่วทั้งดาวการจะตั้งอาณานิคมบนคาลิสโตก็อาจจะซับซ้อนกว่าดาวอังคารค่อนข้างมากถัดไปคือดวงจันทร์ไททันดาวดวงถัดไปที่น่าสนใจภายในระบบสุริยะของเราก็คือดาวบริวารของดาวเสาร์อย่างดวงจันทร์ไททันดวงจันทร์ไททันเป็นดวงจันทร์บริวารที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1655 โดยคริสติยานไฮเกนส์มันมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 5,200 กิโลเมตรซึ่งใหญ่กว่าดวงจันทร์ของโลกและใหญ่กว่าดาวพุธซะอีกดวงจันทร์ไททันเป็นดวงจันทร์ดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีชั้นบรรยากาศหนาแน่นและเป็นเพียงดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีของเหลวบนพื้นผิวเหมือนกับโลกมันมีวัฏจักรของการเกิดเมฆฝนโดยที่เมื่อฝนตกเติมเต็มสู่ทะเลสาบมันจะระเหยกลับไปเป็นเมฆอีกครั้งแต่วัฏจักรดังกล่าวไม่ใช่วัฏจักรของน้ำอย่างที่เรารู้จักแต่มันกลับเป็นวัฏจักรของมีเทนและสารประกอบไฮโดรคาร์บอนอื่นๆ
ในช่วงปี 2000 ยานแคสซินีของนาซาได้ตรวจวัดค่าสนามโน้มถ่วงของดวงจันทร์ไททันแล้วพบว่ามีความเป็นไปได้ที่ใต้ชั้นเปลือกน้ำแข็งจะมีมหาสมุทรซ่อนอยู่และต่อมาในปี 2005 ยานไฮเกนส์ก็ได้ใช้เรดาร์ศึกษาดวงจันทร์ไททันก็พบหลักฐานที่ชัดเจนว่ามีมหาสมุทรอยู่ใต้เปลือกดาวที่ความลึก 55-80 กิโลเมตรทำให้ไททันกลายเป็นดาวอีกหนึ่งดวงที่มีความเป็นไปได้สูงที่จะมีสิ่งมีชีวิตความน่าสนใจของไททันก็คือไททันมีความหนาแน่นของชั้นบรรยากาศมากกว่าโลกเราประมาณ 50% และจัดเป็นหนึ่งในดาวที่มีองค์ประกอบเป็นไฮโดรคาร์บอนมากที่สุดมากกว่าโลกของเราหลายร้อยเท่าทำให้เกิดสารประกอบอินทรีย์ที่เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเทนแอมโมเนียและน้ำรวมถึงชั้นบรรยากาศยังเต็มไปด้วยแก๊สไนโตรเจนซึ่งเป็นสภาพชั้นบรรยากาศในลักษณะเดียวกันกับโลกของเราในยุคแรกเริ่มธาตุองค์ประกอบเหล่านี้คือวัตถุดิบที่ดีที่สามารถใช้ในการแปลงสภาพดาวได้หากชั้นบรรยากาศของไททันในตอนนี้เป็นแบบเดียวกันกับโลกของเราเมื่อในอดีตจริงสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์จะต้องทำก็เพียงแค่หาวิธีเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงชั้นบรรยากาศเร็วขึ้นโดยการให้ความร้อนกับตัวดาวและด้วยแก๊สส่วนใหญ่ในชั้นบรรยากาศของไททันหลายชนิดเป็นแก๊สเรือนกระจกพื้นผิวไททันจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นได้อย่างรวดเร็วน้ำแข็งจะละลายเป็นน้ำจะระเหยเป็นไอน้ำโมเลกุลไอน้ำจะแตกตัวไปเป็นไฮโดรเจนและออกซิเจนเติมเต็มแก๊สออกซิเจนเข้าสู่ชั้นบรรยากาศและที่สำคัญไททันนั้นอยู่ภายใต้อิทธิพลสนามแม่เหล็กของดาวเสาร์ทำให้ไททันปลอดภัยจากลมสุริยะของดวงอาทิตย์อย่างไรก็ดีหากเราสามารถทำให้ไททันมีอุณหภูมิสูงขึ้นได้จริงและน้ำแข็งที่พื้นผิวดาวละลายกลายเป็นน้ำทั้งหมดไททันจะกลายเป็นดาวแห่งมหาสมุทรที่มีความลึกกว่า 1,700 กิโลเมตรซึ่งก็อาจมีสภาพแวดล้อมไม่ต่างจากดวงจันทร์คาลิสโตของดาวพฤหัสบดีมากนักในปี 2027 นาซาวางแผนที่จะส่งยานสำรวจไปลงจอดบนพื้นผิวไททันที่จะเป็นโดรนบินอัตโนมัติซึ่งโดรนสามารถบินบนไททันได้ง่ายกว่าบนโลกเนื่องจากมีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นกว่าทำให้โดรนสร้างแรงยกได้ง่ายรวมถึงยังมีแนวคิดที่จะส่งยานสำรวจที่เป็นเรือดำน้ำเพื่อศึกษาทะเลสาบและมหาสมุทรบนดวงจันทร์ไททันอีกด้วยนับได้ว่าไททันเป็นดาวอีกหนึ่งดวงที่มีความเป็นไปได้ที่จะเจอสิ่งมีชีวิตสูงมากและนี่คือ2แคนดิเดตหลักถัดจากดาวอังคารที่มีโอกาสจะกลายเป็นโลกใหม่ของเราได้แล้วดาวเคราะห์ที่อยู่นอกระบบสุริยะออกไปจะมีดาวดวงไหนน่าสนใจบ้าง Planet Night TV ก็ได้หาข้อมูลมาเรียบเรียงให้ฟังกันค่ะภายนอกระบบสุริยะของเราปัจจุบันนักดาราศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่ได้รับการยืนยันแล้วจำนวนทั้งสิ้นกว่า 5,227 ดวงโดยเป็นข้อมูลณวันที่ 9 ธันวาคม 2022 แม้ดูเหมือนจะเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยแต่ในจำนวนนี้มีเพียงไม่ถึงหยิบมือเท่านั้นที่มีโอกาสเจอสิ่งมีชีวิตดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ที่ค้นพบจะเป็นดาวเคราะห์แก๊สลักษณะเดียวกับดาวพฤหัสบดีบ้างก็อยู่ใกล้ดาวฤกษ์ของมันมากบ้างก็ห่างไกลออกไปทำให้ไม่ได้มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะแก่การมีสิ่งมีชีวิตเท่าใดนักในการค้นหาโลกใบใหม่ให้กับมนุษย์นักดาราศาสตร์ไม่เพียงแต่จะต้องค้นหาดาวเคราะห์ประเภทดาวเคราะห์หินเช่นเดียวกับดาวเคราะห์หินในระบบสุริยะของเราแต่จะต้องพิจารณาระยะห่างระหว่างดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ของระบบนั้นๆด้วยเพราะหากดาวเคราะห์โคจรอยู่ใกล้ดาวฤกษ์มากเกินไปแม้จะเป็นดาวเคราะห์หินก็คงเป็นดาวเคราะห์หินที่หน้าตาคล้ายกับดาวพุธหรือดาวศุกร์หากอยู่ไกลจากดาวฤกษ์มากไปก็อาจเป็นดาวเคราะห์คล้ายดาวอังคารซึ่งระยะห่างที่เหมาะสมนี้เป็นระยะห่างพอเหมาะที่ทำให้เกิดวัฏจักรของน้ำบนดาวเคราะห์ได้นักดาราศาสตร์เรียกบริเวณนี้ว่า habitable zone หรือเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตโดยที่ดาวฤกษ์แต่ละดวงจะมีขอบเขตนี้ที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับพลังงานความร้อนที่ดาวฤกษ์ปลดปล่อยออกมายิ่งดาวฤกษ์มีขนาดใหญ่และอุณหภูมิสูงขอบเขตนี้ก็จะอยู่ไกลออกไปจากดาวฤกษ์มากแต่ถ้าดาวฤกษ์มีขนาดเล็กและมีอุณหภูมิต่ำขอบเขตนี้ก็จะอยู่ใกล้ดาวฤกษ์เข้ามาอีก
และถ้าหากเป็นระบบดาวฤกษ์สองดวงที่โคจรรอบกันและกันขอบเขตนี้ก็จะมีความซับซ้อนมากกว่าระบบดาวฤกษ์ดวงเดียวและต่อไปนี้จะเป็นแคนดิเดตดาวเคราะห์นอกระบบที่นักดาราศาสตร์คาดว่าจะมีสภาพแวดล้อมคล้ายโลกมากที่สุดและอาจกลายเป็นโลกใบใหม่ของมนุษย์ที่อยู่ไกลออกไปจากระบบสุริยะของเรา 1. เคปเลอร์ 452b ดาวเคราะห์เคปเลอร์ 452b เป็นดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะคล้ายโลกดวงแรกที่มีการค้นพบในปี 2015 ดาวฤกษ์ดวงแม่ของมันคือเคปเลอร์ 452 อยู่ห่างออกไปจากโลกของเราประมาณ 1,800 ปีแสง มีขนาดใหญ่กว่าโลกของเราประมาณ 60% และดาวฤกษ์ของมันมีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์เพียง 10% เท่านั้น นับได้ว่าเป็นหนึ่งในระบบดาวเคราะห์ที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับโลกและดวงอาทิตย์ของเรามากซึ่งดาวเคราะห์ดวงนี้มีคาบการโคจรรอบดาวฤกษ์ประมาณ 385 วันมากกว่าโลกของเราเพียง 20 วันโคจรอยู่ห่างจากดาวฤกษ์ดวงแม่ประมาณ 156 ล้านกิโลเมตรขณะที่โลกของเราอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 148 ล้านกิโลเมตรนอกจากจะมีคาบการโคจรรอบดาวฤกษ์และมีระยะห่างที่ใกล้เคียงเมื่อเทียบกับโลกของเราและดวงอาทิตย์แล้วเคปเลอร์ 452b ยังโคจรอยู่ในเขต Habitable Zone อีกด้วยจึงนับได้ว่าเป็นหนึ่งในการค้นพบที่น่าตื่นเต้นมากเพราะก่อนหน้านี้เราไม่เคยค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่คล้ายโลกเราขนาดนี้มาก่อนอย่างไรก็ดีดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะนั้นอยู่ห่างไกลจากเรามากเราไม่สามารถส่งยานอวกาศไปสำรวจระยะใกล้เพื่อวิเคราะห์คุณสมบัติของมันได้โดยตรงสิ่งที่นักดาราศาสตร์ทำได้มีเพียงแค่ใช้อุปกรณ์ต่างๆในการสังเกตการดาวดวงนั้นๆจากโลกแล้วนำข้อมูลมาตีความเพื่ออธิบายคุณสมบัติต่างๆของดาวเคราะห์เท่านั้นซึ่งความแม่นยำของข้อมูลที่ได้แตกต่างจากข้อมูลที่ได้จากยานสำรวจโดยสิ้นเชิงในปี 2017 นักดาราศาสตร์ได้สร้างแบบจำลองทางคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเพื่อจำลองสภาพแวดล้อมของดาวเคราะห์เคปเลอร์ 452b ที่เป็นไปได้ผลการวิจัยพบว่าดาวเคราะห์ดวงนี้จะเหมาะต่อการอยู่อาศัยได้ก็ต่อเมื่อชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์จะต้องมีปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไม่เกินกว่าปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศโลกและเคปเลอร์ 452b จะต้องมีวัฏจักรคาร์บอเนตซิลิเกตที่ช่วยควบคุมปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศไม่ให้มีปริมาณมากเกินไปซึ่งปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั้นส่งผลต่ออุณหภูมิพื้นผิวของดาวเคราะห์นอกจากนี้เคปเลอร์ 452b ยังจัดเป็นดาวเคราะห์ประเภทซูเปอร์เอิร์ธหรือดาวเคราะห์คล้ายโลกแต่มีขนาดและมวลมากกว่าโลกซึ่งก็หมายความว่ามีแรงโน้มถ่วงที่มากกว่าทำให้มีแรงดันบรรยากาศสูงกว่าโลกมีแก๊สไนโตรเจนและไฮโดรเจนที่หนาแน่นมากกว่าโลกซึ่งการมีแก๊สไนโตรเจนที่มากช่วยให้ภูมิอากาศบนดาวมีความเสถียรแต่ในอีกแง่หนึ่งแก๊สไนโตรเจนและไฮโดรเจนนั้นสามารถทำปฏิกิริยากันทำให้ดูดซับรังสีอินฟราเรดจากดาวฤกษ์ได้มากขึ้นจะทำให้ดาวเคราะห์มีอุณหภูมิสูงขึ้นมากและแก๊สไนโตรเจนที่มากนี้เองก็ยังไปช่วยเสริมกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้กลายเป็นแก๊สเรือนกระจกที่รุนแรงขึ้นได้ดังนั้นจนถึงปัจจุบันนี้เราก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าจริงๆแล้วเคปเลอร์ 452b นั้นมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตหรือไม่ 2. Proxima Centauri b หรือ Proxima b ดาวฤกษ์บนท้องฟ้าที่เรามองเห็นในแต่ละคืนนั้นมีนับหมื่นนับพันดวงแต่ละดวงนั้นมีระยะห่างไกลออกไปจากเราหลายพันปีแสงโดยมีดาวฤกษ์ดวงหนึ่งในกลุ่มดาวคนครึ่งม้าชื่อว่า Proxima Centauri ถ้าไม่นับดวงอาทิตย์ Proxima Centauri จัดว่าเป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้กับโลกของเรามากที่สุดแม้จะเป็นดาวฤกษ์บนท้องฟ้าที่ไม่ค่อยสว่างมากนักเนื่องจากมีมวลเพียง1 ใน 8ของมวลดวงอาทิตย์และมีกำลังส่องสว่างเพียง1 ใน 1,000 เท่าของดวงอาทิตย์เท่านั้นแต่ก็นับได้ว่าเป็นดาวฤกษ์ดวงอื่นที่อยู่ใกล้โลกของเรามากที่สุดแล้วซึ่งอยู่ห่างออกไปจากโลกของเราประมาณ 4.25 ปีแสง Proxima Centauri คือชื่ออย่างเป็นทางการของ Alpha Centauri c
เป็นหนึ่งในระบบดาวฤกษ์จากสมาชิกทั้งหมด3ดวงได้แก่อัลฟาเซนทอรี A อัลฟาเซนทอรี B และอัลฟาเซนทอรี C ซึ่งดาวอัลฟาเซนทอรี A และอัลฟาเซนทอรี B นั้นเป็นดาวฤกษ์คล้ายกับดวงอาทิตย์ของเราขณะที่ดาวอัลฟาเซนทอรี C จัดเป็นดาวแคระแดงที่มีขนาดที่เล็กและมีอุณหภูมิพื้นผิวต่ำซึ่งต่อมามีการวัดระยะทางแล้วค้นพบว่าอัลฟาเซนทอรี C คือดาวฤกษ์ดวงอื่นที่ใกล้โลกเรามากที่สุดจึงมีการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่า Proxima Centauri ซึ่ง Proxima เป็นภาษาละตินที่มีความหมายว่าใกล้ที่สุดนั่นเองและเมื่อเราพูดถึงดาวฤกษ์ Proxima Centauri หมายความว่าเรากำลังหมายถึง Alpha Centauri C นั่นเองในปี 2016 มีการแถลงข่าวจากหอดูดาวท้องฟ้าซีกใต้แห่งยุโรปหรือ ESO ว่าได้มีการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะดวงใหม่ที่โคจรอยู่รอบๆ Proxima Centauri เรียกดาวเคราะห์ดวงนี้ว่า Proxima Centauri b หรือ Proxima b ดาวเคราะห์ Proxima b โคจรอยู่ห่างจากดาวฤกษ์เพียง 7 ล้านกิโลเมตรหรือเทียบเท่าเป็น 5% ของระยะห่างระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์นั่นหมายความว่า Proxima b จะอยู่ใกล้ดาวฤกษ์มากกว่าโลกถึง 20 เท่าแต่อย่างไรก็ดีดาวเคราะห์ Proxima b ก็ยังอยู่ในเขต Habitable Zone เพราะว่าดาวฤกษ์ของมันเป็นดาวแคระแดงที่มีอุณหภูมิไม่สูงมากนักมีอุณหภูมิพื้นผิวประมาณ 3,000 เคลวินขณะที่ดวงอาทิตย์ของเรามีอุณหภูมิประมาณ 5,700 เคลวินซึ่งจากการคำนวณคาดว่า Proxima b จะได้รับพลังงานแสงสว่างจากดาวฤกษ์คิดเป็น 65% ที่โลกได้รับจากดวงอาทิตย์และด้วยวงโคจรรอบดาวฤกษ์ที่เล็กเช่นนี้ Proxima b จะใช้เวลาโคจรครบรอบดาวฤกษ์เพียง 11 วันนั่นหมายความว่า1 ปีบนดาว Proxima b จะใช้เวลาเพียง 11 วันเท่านั้นจนถึงปัจจุบันนี้เรายังไม่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับดาวเคราะห์ Proxima b ที่เพียงพอจึงยังไม่สามารถยืนยันได้ว่า Proxima b จะเหมาะต่อการอยู่อาศัยหรือไม่ซึ่งเราจะต้องสามารถระบุธาตุองค์ประกอบของดาวเคราะห์ให้ได้ซะก่อนและจากการศึกษาเพิ่มเติมพบว่าเมื่อมองจากโลกระนาบวงโคจรของดาวเคราะห์นั้นคลาดไปจากแนวสายตาทำให้ไม่สามารถสังเกตปรากฏการณ์ดาวเคราะห์ผ่านหน้าดาวฤกษ์ได้ซึ่งนักดาราศาสตร์อาศัยปรากฏการณ์นี้ในการวิเคราะห์ข้อมูลสำคัญหลายอย่างของดาวเคราะห์จึงขาดข้อมูลในการระบุแก๊สในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์รวมถึงขาดข้อมูลในการยืนยันค่าความเอียงของวงโคจรดาวเคราะห์ส่งผลต่อการประมาณค่ามวลของดาวทำให้ค่าที่คำนวณได้คลาดเคลื่อนไปค่อนข้างมากเราจึงทราบได้เพียงว่ามวลของดาวเคราะห์ดวงนี้น่าจะอยู่ระหว่าง 1.1 ถึง 2.7 เท่าของโลกนอกจากนี้แม้ว่าดาวเคราะห์ Proxima b นั้นจะได้รับปริมาณแสงที่พอเหมาะไม่ร้อนหรือเย็นจนเกินไปแต่ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้อาจได้รับปริมาณรังสี X มากถึง 400 เท่าเมื่อเทียบกับโลกการที่มนุษย์จะอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ได้อย่างปลอดภัยดาวเคราะห์ก็อาจจะต้องมีสนามแม่เหล็กและชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นกว่าโลกจึงจะสามารถป้องกันรังสี X เหล่านี้ได้อย่างไรก็ตามบนดาวเคราะห์ดวงนี้ก็อาจมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นแล้วก็เป็นได้ซึ่งจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการขึ้นภายใต้สภาพแวดล้อมที่มีรังสี X เข้มข้นแตกต่างไปจากโลกของเรานอกจากนี้ดาวฤกษ์ Proxima Centauri นั้นเป็นดาวที่มีการแปรแสงอย่างเฉียบพลันนั่นหมายความว่าปริมาณแสงที่ดาวปล่อยออกมานั้นสามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วซึ่งการเปลี่ยนแปลงอย่างเฉียบพลันเช่นนี้ย่อมไม่เป็นผลดีต่อสิ่งมีชีวิตที่มีการปรับตัวอย่างช้าๆอย่างแน่นอนอีกปัจจัยหนึ่งที่น่ากังวลสำหรับสภาพแวดล้อมบนดาวเคราะห์ Proxima b คือด้วยวงโคจรที่ใกล้ดาวฤกษ์เป็นอย่างมากทำให้มีความเป็นไปได้ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้อาจจะหันเข้าหาดาวฤกษ์ของมันเพียงด้านเดียวเสมอเรียกว่า Tidal Locking ซึ่งเป็นสาเหตุเดียวกันกับที่ทำให้ดวงจันทร์ของเราหันด้านเดียวเข้าหาโลกเสมอซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริงสภาพแวดล้อมบนดาวเคราะห์จะแตกต่างกันได้อย่างสุดขั้วดวงอาทิตย์บนดาวดวงนี้จะไม่มีวันขึ้นและตกแต่จะลอยค้างบนท้องฟ้าอยู่ที่เดิมตลอดเวลาทำให้ด้านกลางวันของดาวเคราะห์จะร้อนระอุและถูกแผดเผาแบบไม่มีที่สิ้นสุดในขณะที่ด้านกลางคืนอาจจะอยู่ในความมืดมิดอันเยือกเย็นแบบไม่มีที่สิ้นสุดเช่นกันหากมีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์เช่นนี้
สิ่งมีชีวิตนั้นอาจจะปรับตัวให้อยู่อาศัยได้ในพื้นที่แคบๆระหว่างพื้นที่อันสุดขั้วทั้งสองนี้และใช้ชีวิตอยู่ในแดนสนธยาระหว่างกลางวันและกลางคืนไปตลอดชั่วชีวิตของพวกมันแต่อีกทางออกหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือหากดาวเคราะห์นี้มีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นมากๆอากาศที่หนาอาจจะสามารถช่วยถ่ายเทอุณหภูมิระหว่างซีกกลางวันและกลางคืนไม่ให้มีอุณหภูมิที่แตกต่างกันมากจนเกินไปคล้ายกับดาวศุกร์ที่มีอุณหภูมิสูงเท่าๆกันในทั้งสองด้านพื้นที่ที่อาจจะเอื้อต่อการดำรงชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงนี้ก็จะขยายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนักดาราศาสตร์เชื่อว่าปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะกำหนดความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงนี้จะขึ้นอยู่กับว่าดาวเคราะห์ดวงนี้จะสามารถรักษาชั้นบรรยากาศเอาไว้ในช่วงแรกได้หรือไม่เนื่องจากดาวเคราะห์ Proxima b จะต้องเจอกับพายุสุริยะที่รุนแรงตลอดเวลาซึ่งจากอัตราพายุสุริยะที่ดาวดวงนี้จะต้องเจอนั้นมีความเป็นไปได้สูงว่าหาก Proxima b มีปริมาณน้ำเทียบเท่ากับโลกของเรา Proxima b จะสูญเสียน้ำที่มีทั้งหมดภายในระยะเวลา 100-200 ล้านปีหลังจากที่ดาวเคราะห์ถือกำเนิดขึ้นโดยสรุปแล้วแม้ว่าดาวดวงนี้จะเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใน habitable zone ของดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้กับโลกของเรามากที่สุดแต่ดาวเคราะห์ Proxima b นั้นอาจมีสภาพแวดล้อมที่สุดขั้วหลายอย่างและด้วยความไม่แน่นอนอีกมากที่เรายังไม่ทราบเกี่ยวกับดาวดวงนี้จึงยากที่จะฟันธงว่าดาวดวงนี้จะมีสิ่งมีชีวิตหรือไม่หรือจะเอื้อต่อการไปตั้งอาณานิคมเป็นบ้านหลังที่2ของมนุษย์ได้หรือเปล่าเราจึงอาจจะต้องรอติดตามกันตอนต่อไปโดยในอนาคตอันใกล้นี้จะมีโครงการ Breakthrough Starshot ที่สตีเฟน ฮอว์กิง ยูริ มิลเนอร์ และมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กได้ร่วมมือกันวางแผนที่จะส่งยานสำรวจไลท์เซลล์ไปยังระบบดาวฤกษ์อัลฟาเซนทอรีโดยมีแนวคิดจะเป็นยานที่ขับเคลื่อนด้วยลำแสงเลเซอร์ที่ยิงจากพื้นโลกซึ่งตัวยานจะมีแผงสะท้อนแสงขนาดใหญ่ที่คอยรับแรงดันจากเลเซอร์และตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่ายานจะสามารถทำความเร็วได้สูงถึง 15-20% ของความเร็วแสงหากทำได้จริงยานจะเดินทางไปถึงระบบดาวแห่งนี้ภายใน 20-30 ปีโครงการนี้จึงเป็นความหวังเดียวของนักดาราศาสตร์ที่จะยืนยันได้ว่า Proxima b จะเหมาะต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตหรือไม่3. ระบบดาว TRAPPIST-1 ดาวเคราะห์ที่น่าสนใจดวงถัดไปคือดาวเคราะห์ที่โคจรอยู่รอบดาว TRAPPIST-1 TRAPPIST-1 เป็นดาวแคระแดงเช่นเดียวกันกับ Proxima Centauri ถูกค้นพบในปี 2017 โดยกล้องโทรทัศน์อวกาศสปิตเซอร์มีระยะห่างจากโลกประมาณ 39 ปีแสงบริเวณกลุ่มดาว Aquarius หรือกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำความน่าสนใจของ TRAPPIST-1 ก็คือนักดาราศาสตร์พบว่ามีดาวเคราะห์ที่โคจรอยู่รอบ TRAPPIST-1 ถึง 7 ดวงและทั้ง 7 ดวงนี้เป็นดาวเคราะห์หินที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลกทั้งหมดและ3ใน7 ดวงนี้อยู่ภายในเขต habitable zone นั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะพบสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวทั้ง3 ดวงนี้ TRAPPIST-1 เป็นดาวฤกษ์ประเภทดาวแคระแดงเช่นเดียวกับ Proxima Centauri แต่มีมวลน้อยกว่าและมีอุณหภูมิต่ำกว่าโดยมีอุณหภูมิพื้นผิวประมาณ 2,500 เคลวินต่ำกว่า Proxima Centauri ประมาณ 500 เคลวินมีมวลเพียง 9% ของมวลดวงอาทิตย์และมีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดีเพียงเล็กน้อยข้อดีของดาวแคระแดงคือเป็นดาวฤกษ์ที่มีอัตราการเผาผลาญเชื้อเพลิงที่ต่ำทำให้เป็นดาวฤกษ์ที่มีอายุขัยยาวนานในหลักหมื่นล้านปีขึ้นไปเทียบกับดวงอาทิตย์ของเราที่จะมีอายุขัยในหลักพันล้านปีนั่นหมายความว่าในอีก 5,000 ล้านปีข้างหน้าแม้ดวงอาทิตย์จะดับสลายไปแล้วแต่ TRAPPIST-1 ก็จะยังคงส่องสว่างอยู่ต่อไปได้อีกนับหมื่นล้านปีดาวเคราะห์ที่ค้นพบรอบ TRAPPIST-1 ทั้ง 7 ดวงนี้ได้แก่ TRAPPIST-1b TRAPPIST-1c TRAPPIST-1d TRAPPIST-1e TRAPPIST-1f TRAPPIST-1g และ TRAPPIST-1h ตามลำดับวงโคจรดาวเคราะห์ทั้ง 7 ดวงนี้โคจรอยู่ใกล้ดาวฤกษ์มากกว่าวงโคจรของดาวพุธแต่ด้วยความที่ TRAPPIST-1 เป็นดาวฤกษ์ที่มีอุณหภูมิต่ำยิ่งกว่า Proxima Centauri
ดังนั้นเขต habitable zone ของระบบดาวนี้ก็จะยิ่งเข้าใกล้ดาวฤกษ์มากดาวเคราะห์ทั้ง7ดวงจึงยังอยู่ในเขตที่ได้รับพลังงานจากดาวฤกษ์อย่างพอเหมาะโดยดาวเคราะห์แต่ละดวงนั้นโคจรอยู่ใกล้กันมากหากเราไปยืนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในระบบดาวนี้เราจะสามารถมองเห็นลักษณะทางภูมิศาสตร์รวมไปถึงเมฆและสภาพลมฟ้าอากาศของดาวเคราะห์ดวงอื่นได้และในบางช่วงดาวเคราะห์เหล่านี้อาจจะมีขนาดปรากฏบนท้องฟ้าที่ใหญ่กว่าดวงจันทร์เต็มดวงที่เราเห็นจากโลกซะอีกแต่การที่มันโคจรอยู่ใกล้ดาวฤกษ์มากๆเช่นนี้อาจทำให้ดาวเคราะห์บางดวงอยู่ในสภาวะไทดัลล็อกกิ้งหรือสภาวะที่แรงไทดัลจากดาวฤกษ์จะดึงให้ดาวเคราะห์เหล่านี้หันเข้าหาดาวฤกษ์ด้านเดียวเสมอเช่นเดียวกันกับที่อาจเกิดขึ้นกับดาวเคราะห์ Proxima b ซึ่งจะทำให้อุณหภูมิด้านกลางวันและด้านกลางคืนแตกต่างกันอย่างสุดขั้วนั่นเองในปี 2018 มีงานวิจัยที่แสดงผลการวิเคราะห์ว่าดาวเคราะห์แต่ละดวงในระบบ TRAPPIST-1 มีความหนาแน่นใกล้เคียงกันอย่างมากหมายความว่าดาวเคราะห์เหล่านี้อาจมีองค์ประกอบในอัตราส่วนเดียวกันโดยจะประกอบด้วยเหล็กออกซิเจนแมกนีเซียมและซิลิคอนเช่นเดียวกับดาวเคราะห์หินทั่วๆไปที่พบในระบบสุริยะของเราแต่นักวิจัยก็ไม่ได้ยืนยันว่าดาวเคราะห์เหล่านี้จะมีลักษณะทางกายภาพเหมือนกับโลกเนื่องจากหากเทียบกับความหนาแน่นของโลกแล้วดาวเคราะห์ทั้ง7ดวงนี้ก็ยังมีความหนาแน่นแตกต่างจากโลกโดยที่ดาวเคราะห์ทั้ง7ดวงแตกต่างกันไม่เกิน 3% ในขณะที่โลกและดาวศุกร์มีความหนาแน่นต่างกันประมาณ 8% ซึ่งความแตกต่างเพียงเล็กน้อยนี้สามารถตีความเป็นคุณสมบัติของดาวเคราะห์ได้แตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิงตัวอย่างเช่นหากกำหนดให้ดาวเคราะห์ทั้ง7ดวงมีองค์ประกอบเหมือนกับโลกแต่มีค่าความหนาแน่นน้อยกว่าโลกก็อาจตีความได้ว่าดาวเคราะห์มีธาตุเหล็กเป็น 21% ของมวลดาวเคราะห์ขณะที่โลกของเรามีธาตุเหล็ก 32% อย่างไรก็ดีความหนาแน่นของดาวเคราะห์ทั้ง8ในระบบสุริยะของเราแตกต่างกันอย่างมากเช่นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่เป็นดาวเคราะห์แก๊สได้แก่ดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์ดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนดาวเหล่านี้แม้จะมีขนาดที่ใหญ่มากแต่ก็มีความหนาแน่นน้อยกว่าดาวเคราะห์หินทั้ง4ดวงที่เหลือเนื่องจากมีองค์ประกอบหลักเป็นธาตุที่เบาเช่นไฮโดรเจนและฮีเลียมอีกหนึ่งสมมุติฐานที่น่าสนใจคือดาวเคราะห์ในระบบ TRAPPIST-1 อาจมีทั้งเหล็กและออกซิเจนจำนวนมากทำให้มีค่าความหนาแน่นที่น้อยซึ่งออกซิเจนจะทำปฏิกิริยากับเหล็กแล้วกลายเป็นเหล็กออกไซด์หรือสนิมเช่นเดียวกับพื้นผิวดาวอังคารที่ปกคลุมไปด้วยสนิมเหล็กอย่างไรก็ตามดาวอังคารและดาวเคราะห์หินในระบบสุริยะของเราก็ยังคงมีแกนกลางเป็นเหล็กแข็งซึ่งหากดาวเคราะห์ใน TRAPPIST-1 มีความหนาแน่นต่ำเพราะมีสนิมเหล็กมากหมายความว่าดาวเคราะห์เหล่านี้จะต้องมีองค์ประกอบภายในเป็นสนิมเกือบทั้งดวงและจะไม่มีแกนกลางที่เป็นเหล็กแข็งทำให้ไม่สามารถสร้างสนามแม่เหล็กของตัวเองได้อีริก อาโกนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยวอชิงตันและเป็นผู้นำในงานวิจัยครั้งนี้เสนอว่าดาวเคราะห์เหล่านี้อาจเป็นการผสมผสานระหว่าง2สมมุติฐานนั่นคือมีปริมาณเหล็กโดยรวมน้อยและเหล็กบางส่วนก็กลายเป็นเหล็กออกไซด์และยังเสนอเพิ่มเติมว่าหากพิจารณาจากความหนาแน่นแล้วก็เป็นไปได้ที่จะมีน้ำที่เป็นของเหลวปกคลุมที่พื้นผิวดาวซึ่งจะมีมวลน้ำคิดเป็น 5% ของมวลดาวเคราะห์โดยสมมุติฐานนี้สามารถใช้ได้กับดาวเคราะห์4ดวงที่อยู่วงนอกสุดเท่านั้นซึ่งก็คือ TRAPPIST-1e TRAPPIST-1f TRAPPIST-1g และ TRAPPIST-1h ส่วนอีก3ดวงที่เหลือนั้นอยู่ใกล้ดาวฤกษ์มากเกินไปจะต้องมีชั้นบรรยากาศที่ร้อนและหนาแน่นคล้ายกับดาวศุกร์จึงจะมีน้ำที่คงสภาพอยู่บนดาวเคราะห์ได้โดยสรุปแล้วสำหรับดาวเคราะห์ในระบบ TRAPPIST-1 ก็ยังไม่มีอะไรที่นักดาราศาสตร์สามารถยืนยันได้ว่าจะมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับสิ่งมีชีวิตหรือไม่แต่ข้อดีของระบบดาวเคราะห์นี้คือนักดาราศาสตร์สามารถวิเคราะห์มวลและองค์ประกอบของชั้นบรรยากาศดาวได้พอสมควรหากใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บก็จะยิ่งสามารถระบุได้ชัดเจนยิ่งขึ้นอย่างไรก็ดีแม้ว่าในอนาคตเราจะสามารถยืนยันได้ว่าดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเหล่านี้มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตแ
แต่ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องพิจารณาก่อนเริ่มออกเดินทาง นั่นคือระยะเวลาในการเดินทางดวงจันทร์ที่อยู่ใกล้โลกเรามากที่สุดต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ1 สัปดาห์ดาวอังคารที่อยู่วงโคจรถัดไปจากเราต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ6 เดือนยานอวกาศที่เดินทางไปเฉียดดาวพลูโตเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวใช้เวลาเดินทางถึง9 ปีซึ่งที่ดาวพลูโตนั้นคิดเป็นระยะทางเท่ากับ 4.5 ชั่วโมงแสงแต่ดาวเคราะห์ที่อยู่นอกระบบสุริยะเราออกไปนั้นมีระยะห่างในระดับปีแสงด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเราจะเดินทางไปถึง Proxima Centauri ดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้เราที่สุดที่ระยะห่างเพียง 4.25 ปีแสงจะต้องใช้เวลาประมาณ 70,000 ถึง 80,000 ปีหรือระบบดาว TRAPPIST-1 ที่อยู่ห่างออกไป 40 ปีแสงก็จะใช้เวลาประมาณ 800,000 ปีและ Kepler 452 ที่อยู่ห่างออกไปจากโลก 1,800 ปีแสงจะใช้เวลาเดินทางประมาณ 30 ล้านปีดังนั้นด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันนี้การเดินทางระหว่างดวงดาวจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นักวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันจึงให้ความสำคัญกับระบบสุริยะเราเป็นพิเศษเพราะหากโลกของเราไม่สามารถอยู่อาศัยต่อได้แล้วจริงๆทางรอดทางเดียวของเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็คือการย้ายดาวซึ่งในอนาคตอีกไม่กี่ศตวรรษต่อจากนี้เราอาจจะได้เห็นมนุษย์เดินทางไปกลับระหว่างดาวเคราะห์ได้อย่างปกติแต่หากถึงวันหนึ่งวันที่ดวงอาทิตย์ของเรากำลังจะสิ้นอายุขัยจริงๆเวลานั้นก็อาจจะจำเป็นที่เราจะออกเดินทางไปยังระบบสุริยะแห่งอื่นแม้จะต้องใช้เวลาชั่วกับชั่วกันในการเดินทางแต่ก็อาจเป็นหนทางสุดท้ายที่เราจะทำได้เพื่อให้เผ่าพันธุ์ของมนุษย์ยังคงอยู่ต่อไป